อยากรู้ไหม Eco Navy ดีอย่างไร Eco Navy คุณอยู่ที่ไหนความเย็นตามไปที่นั่นไม่เปลืองพลังงานด้วย Human Sensor ตรวจจับความร้อนจากตัวคนประหยัดพลังงานมากขึ้นยายารัก Eco Navy เทคโนโลยีรักโลก Eco Navy เซ็นเซอร์ลดพลังงานอัตโนมัติจาก Panasonic Ideas for Life